เศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ทุกคนรู้ดีว่ามันไม่ดีแล้วแถมญี่ปุ่นตอนนี้ยังจะเป็นว่าที่วิกฤตการเงินของโลกด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเอาไม่อยู่แล้วเกิดเป็นวิกฤตการเงินของโลกที่มันแตกจากญี่ปุ่นขึ้นมาพูดเลยว่ามันจะใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีวิกฤตการเงินของโลกเกิดขึ้นมาเลยค่ะทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องอยู่ว่าถ้าเราอยากจะเข้าใจว่าทำไมญี่ปุ่นที่มันดูแบบรุ่งเรืองมากๆเลยทำไมถึงยังแบบวนลูปมาอยู่ในหลุมเศรษฐกิจนี้อยู่ลักษณะของทรัพยากรในญี่ปุ่นเป็นยังไงทำไมเขาจะต้องพึ่งพาต่างประเทศขนาดนั้นทำไมต้องพึ่งพาสหรัฐขนาดนั้นแล้วสหรัฐอเมริกาเองเป็นเพื่อนเป็นแบบเพื่อนใน G7 ของญี่ปุ่นรักกันจริงหรือเปล่าหรือว่าเคยเตะตัดขาอะไรญี่ปุ่นมาแล้วลักษณะประชากรศาสตร์ของญี่ปุ่นด้วยทำไมถึงเป็น Aging Society กันมากขนาดนี้อะไรที่ทำให้คนญี่ปุ่นหมดใจหมดไฟในการที่จะทำงานในการที่จะทำให้เศรษฐกิจในประเทศของญี่ปุ่นมันรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่องนี้ทรายบอกเลยว่าเราต้องทำความเข้าใจตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลยซึ่งช่องทราย Money Monster จริงๆ cover เอาไว้หลายคลิปมากๆแล้วก็เป็นคลิปที่ได้รับความนิยมเยอะมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยทรายรู้ว่าเข้าเทศกาลปีใหม่แล้วทุกคนก็จะมีเวลาว่างๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากปล่อยเวลาว่างๆให้มันเสียเปล่าเนี่ยวันนี้เรามาทำความเข้าใจเศรษฐกิจญี่ปุ่นกันแบบให้ฉ่ำให้ลึกซึ้งเลยทรายจะร้อยเรียงคลิปเกี่ยวกับญี่ปุ่นทั้งหมดเรียกว่านอนฟังคลิปนี้คลิปเดียวคุณเข้าใจญี่ปุ่นตั้งแต่อดีตตั้งแต่โดนระเบิดลงที่ฮิโรชิมานางาซากิจบกลิบมาจนถึงวันนี้ค่ะไปดูกันสนับสนุนข้อมูลช่องทราย Money Monster อยากให้ช่องทราย Money Monster อยู่ได้นานๆด้วยนะคะก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยผ่าน QR Code นี้ค่ะทรายก็เอาไปสนับสนุนให้ทีมงานของทรายนี่แหละให้แบบมีกำลังใจมีแรงในการทำงานกันนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนับสนุนแบบอื่นไม่มีปัญหาเลยนะกดเป็นสมาชิกให้ทรายก็ได้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะเผื่อทรายลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงไปนอนฟังคลิปญี่ปุ่นปีใหม่กันตั้งแต่ประเทศญี่ปุ่นโดนถล่มด้วยระเบิดนิวเคลียร์ไปตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะคะมันไม่ได้พังทลายไปแค่บ้านเมืองของประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะแต่มันพังทลายไปจนถึงผู้คนในระดับที่ร่างกายและจิตวิญญาณเลยค่ะทำให้ประเทศญี่ปุ่นวันนั้นจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ติดลบและความเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะทำให้ประเทศญี่ปุ่นสามารถทำได้ด้วยความฮึกเหิมอย่างร้ายกาจอะค่ะซึ่งประเทศญี่ปุ่นบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ประเทศเขาจะพ่ายแพ้ให้กับสงครามแต่จะต้องกลับมารุ่งเรืองให้ได้ในสนามเศรษฐกิจซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูกราฟ Nikkei ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยมันเล่าเรื่องเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้อย่างดีผ่านตัวเลขนี้เลยนะคะเพราะว่ามันโตถึง 4,500% ค่ะนับตั้งแต่ปี 1950 หลังจบ World War II นะคะแล้วก็ไปพีคสุดในปี 1989 ก็คืออยู่ที่ราวๆ 39,000 จุด GDP ของญี่ปุ่นก็คือโตแรงนับตั้งแต่ปี 1960 แบบ 2 ดิจิตเลยค่ะโต 11% นะคะปี 1970 โต 6% ค่ะแล้วก็ปี 1980 โต 5% เลยความรุ่งเรืองของญี่ปุ่นในวันนั้นเนี่ยเรียกว่ารุ่งเรืองแบบที่แม้กระทั่งประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งอะเห็นแล้วยังต้องแบบเฮ้ยโตขนาดนี้เลยเหรอญี่ปุ่นเนี่ยเคยโตถึงขั้นเรียกว่าเป็นมหาอำนาจโลกที่เป็นรองแค่สหรัฐอเมริกาซึ่งมีคนพูดกันเยอะเลยนะคะว่าเอาจริงๆเศรษฐกิจของญี่ปุ่นวันนั้นน่ะจะโค่นอเมริกาก็ทำได้และแล้วประเทศญี่ปุ่นก็ให้กำเนิดกลุ่มมหาอำนาจการเงินที่จะมาสร้างเม็ดเงินขนาดมหึมาให้กับประเทศญี่ปุ่นชื่อว่าเคเรสึซึ่งตอนนั้นไม่มีใครคิดหรอกนะคะว่าเคเรสึที่จะเป็นตัวสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศญี่ปุ่นนี่แหละจะเป็นกับดักที่1คือกับดักการพิมพ์เงินและกู้เงินค่ะสินค้าสำคัญที่ประเทศญี่ปุ่นสู้เต็มแรงเลยซึ่งคิดว่าจะเป็นสินค้าที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกได้นั่นก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะและคู่แข่งอันดับ1ของประเทศญี่ปุ่นก็คือใช่สหรัฐอเมริกาเพราะประเทศญี่ปุ่นแค้นอเมริกามาตั้งแต่สมัยสงครามโลกละเพราะคนที่เอานิวเคลียร์มาทิ้งญี่ปุ่นก็คืออเมริกาใช่ปะแต่ตอนนั้นแพ้สงครามก็เลยทำอะไรไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือการสู้กลับอเมริกาทางเศรษฐกิจค่ะญี่ปุ่นก็เลยสร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ขึ้นมานะคะในที่สุดก็สามารถผลิตรถยนต์ที่ทั้งถูกกว่าและคุณภาพดีกว่าสหรัฐอเมริกาขึ้นมาได้นั่นก็คือ
โตโยต้าค่ะแล้วโตโยต้าก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมานะคะเป็นแม่ทัพของเศรษฐกิจญี่ปุ่นค่ะเป็นกลุ่มของเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นที่ชื่อว่าเคเรสึนั่นแหละซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะก็ให้อภิสิทธิ์อะไรแบบมากมายมหาศาลเลยค่ะกับกลุ่มเคเรสึเพื่อที่จะมั่นใจว่ากลุ่มเคเรสึเนี่ยนะคะจะสามารถขยายการลงทุนจากในประเทศแล้วก็ออกไปแบบนานาชาติได้แล้วก็จะดึงเงินกลับเข้ามาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะซึ่งวิธีการสนับสนุนก็ใช่ค่ะกู้เงินให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำหรือว่าอัดฉีดเงินเข้าไปเลยแล้วเอาเงินที่ไหนมาอัดฉีดก็พิมพ์เงินมันสิคะซึ่งเงินที่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยก็นอกจากจะเอามาอัดฉีดกลุ่มเคเรสึแล้วก็เอามากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยและมันถูกเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะมันเป็นเงินทุนที่สามารถเสกขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้และมีชื่อเรียกว่า infinite stream of cash ทานกระแสเงินสดแบบไม่มีลิมิตอะค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเริ่มต้นทำมันดีนะคะมันกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆมันได้ผลจริงๆค่ะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตจริงๆจนกระทั่งไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์สารพัดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรทั้งหลายเนี่ยเติบโตขึ้นมาแบบครองโลกได้เลยซึ่งตอนนั้น BOJ Bank of Japan นะคะก็เลยดำเนินนโยบายเศรษฐกิจค่ะโดยการพิมพ์เงินแบบง่ายๆขึ้นมาปล่อยกู้ง่ายๆดอกเบี้ยต่ำๆแบบใครมาขอกู้ก็ได้ไม่ได้แบบคิดมากก็ให้กู้ไปแล้วด้วยความที่เศรษฐกิจโตเร็วจัดจากการพิมพ์เงินนะคะทำให้เศรษฐกิจต้องไปเจอกับดักต่อไปค่ะคือกับดักที่เรียกว่ากับดักค่าเงินพอเศรษฐกิจมันโตเร็วมากๆค่าเงินเยนก็แข่งค่าตามเร็วมากๆด้วยนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามนะคะเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่บอกว่าโหโตเร็วมากเลยบวก 4,500% อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ค่าเงินญี่ปุ่นแข่งค่าตามอย่างรวดเร็วด้วยค่ะแล้วพอค่าเงินแข่งปุ๊บอะไรตามมาใช่จะขายสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นออกไปสินค้าญี่ปุ่นก็คือแพงเพราะค่าเงินมันแข็งมากค่ะมันก็เลยทำให้ประเทศญี่ปุ่นที่เน้นการส่งออกนะคะจะส่งออกรถยนต์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรใดๆอย่างนี้นะคะเริ่มประสบกับสิ่งที่เรียกว่าการเติบโตที่ถดถอยค่ะคือเติบโตแหละแต่ช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเนิบๆไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ซึ่งตอนนั้นก็มีทฤษฎีสมคบคิดนะคะที่เรียกว่า Plaza Accord ค่ะคือสหรัฐอเมริกาเขานัด G5 แบบประเทศ G5 5ประเทศหนึ่งในนั้นก็เป็นญี่ปุ่นมาแบบมาเจรจาตกลงกันเรื่องแบบการค้าค่าเงินอะไรใดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งการประชุมครั้งนั้นเนี่ยนะคะนอกจากญี่ปุ่นจะไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยมันยังทำให้ประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นประเทศเดียวที่ค่าเงินแข็งโดดอยู่คนเดียวเลยค่ะส่วนประเทศอื่นอีก4ประเทศใน G5 คือค่าเงินเขาก็ปกติไม่ได้แข็งขนาดนั้นมันก็เลยทำให้อย่างแรกนะคะญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเสียดุลการค้าให้กับสหรัฐอเมริกาก่อนเลยค่ะเพราะว่าค่าเงินแข็งอยู่คนเดียวและคนด้วยความที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่าเงินแข็งอยู่คนเดียวใช่ไหมคะก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเสียดุลการค้าให้กับประเทศอื่นๆด้วยแล้วตอนนั้นเนี่ยพอค่าเงินมันแข็งจัดส่งออกมีปัญหากับดักที่เจอต่อมาเนี่ยก็คือกับดักของการพิมพ์เงินค่ะเศรษฐกิจมีปัญหาแต่ธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ เนี่ยนะคะเขามีวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆของเขาอยู่แล้วค่ะท่ามาตรฐานท่าเดิมเลยก็คือการพิมพ์เงินอัดเงินเข้าไปในระบบเลยโดยวิธีนี้เนี่ยนะคะพออัดเงินเข้ามาเยอะๆมันเกิดอะไรเงินเฟ้อค่ะเงินเฟ้อเงินมันวิ่งไปไหนมันก็วิ่งเข้าไปในสินทรัพย์นะคะตอนนั้นก็เลยทำให้ราคาสินทรัพย์เนี่ยมันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยค่ะตั้งแต่ปี1986จนถึง1991ราคาอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ตลาดหุ้นในญี่ปุ่นนะคะสูงเกินจริงมากๆถ้าเป็นคำศัพท์วันนี้เขาก็เรียกว่าฟองสบู่ค่ะแล้วพอฟองสบู่มันเกิดสิ่งที่ตามมาคืออะไรคะฟองสบู่แตกค่ะหลังจากที่ฟองสบู่แตกสิ่งที่คนจะต้องเจอแน่ๆหลังจากนั้นคือตลาดหมีโหดค่ะตอนที่ตลาดญี่ปุ่นขาลงเนี่ยคนอื่นจะคิดว่าโอ้มันก็คงเป็นตลาดขาลงแบบปรับฐานทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆตอนนั้นมันไม่ทั่วไปค่ะเขาเรียกว่าขาโหดเลยลงแรงตอนนั้นเนี่ยนิเคอิขึ้นไปแตะจุดพีคที่ 39,000 จุดในปี1989พอแตะโดนจุดพีคปุ๊บหลังจากนั้นอีกแค่4เดือนค่ะลงมาเลย 30%คนก็เลยว่า30% น่าจะแบบเยอะแล้วพอแล้วไม่มันลงไปอีกติดลบเป็น 60% ในปี1992แล้วลงไปแบบดิ่งแบบจัดเต็มเลยคือลบ 80% ในปี2003ค่ะซึ่งคนก็คิดว่าลงมา 80% นี่มันก็น่าจะแบบสุดก้นเหวแล้วเนาะแต่ยังพอนิเคอิเนี่ยมันทำท่าจะแบบเฮ้ยกลับตัวขึ้นมาได้เขาเรียกว่าซวยก็ได้ค่ะเพราะว่าในปี 2007-2008 โลกค่ะมันเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ไครซิสขึ้นมาค่ะมันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นของญี่ปุ่นนะคะนิเคอิก็คือล่วงลงไปด้วยทีนี้ต่ำสุดแบบกดสุดเลยจริงๆอยู่ที่ 7,500 จุดนี่คือเดินทางมาจาก 39,000 นะเหลือ 7,500 และณจุดที่ตลาดหุ้นมันพังจนสุดมันก็เหมือนน้ำลดจนสุดแล้วต่อผุดขึ้นมาทั้งหมดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น stock manipulation การโกงกันในตลาดหลักทรัพย์การติดสินบนกู้มาเยอะจัดๆเลยเพราะว่าปล่อยกู้ง่ายแล้วมันก็เลยทำให้เกิดเป็นตอผุดขึ้นมาว่าไอ้บริษัทที่กู้เงินมาเยอะๆอะไรแบบที่ไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองอะไรนั่นน่ะมันไม่มีกำลังในการที่จะใช้คืนหนี้ค่ะมันเกิดเป็นบริษัทที่เรียกว่าซอมบี้คอมพานีขึ้นมาเพียบหลายคนเรียกยุคหลัง1990ของญี่ปุ่นว่า lost decade แล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจนะคะที่สูญหายแต่มันคือประชาชนจิตใจและความเชื่อมั่นนับล้านค่ะเชื่อไหมว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่พิมพ์เงินแบบกระหน่ำพิมพ์เลยมากเลยประเทศหนึ่งของโลก20 ปีติดกันแล้วค่ะถามว่าเฮ้ยเอาอะไรมาพูดอยู่ๆมาบอกว่าเขาพิมพ์เงินอัดเข้าไปในระบบมีหลักฐานไหมช่อง Side Money Monster มีกราฟมาให้ดูเสมอนะคะอันนี้ก็คือกราฟ Money Supply หรือว่า M2 ของประเทศญี่ปุ่นค่ะที่ชี้ให้เห็นว่าประเทศญี่ปุ่นนะคะมีการพิมพ์เงินเยนเพิ่มขึ้นมาในระบบแบบกระหน่ำมากเลยต่อเนื่องกันจนมันพุ่งทะยานมาถึงระดับนี้ค่ะแล้วพิมพ์เงินขึ้นมาขนาดนี้ถามว่ามันมีซิสเต็มยังไงมันมีระบบยังไงในการที่พิมพ์เงินขึ้นมาแล้วมาช่วยเหลือเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นระบบวงกลมแบบนี้ค่ะก็คือธนาคารกลางเนี่ยเป็นคนพิมพ์เงินใช่ไหมคะ BOJ เป็นคนพิมพ์เงินขึ้นมาแล้วรัฐบาลก็เป็นคนกู้ค่ะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยขายพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นรัฐบาลผลิตพันธบัตรรัฐบาลซึ่งเหมือนคูปองมาให้กับธนาคารกลางเป็นคนซื้อก็คือพิมพ์เงินมาปล่อยกู้ให้ตัวเองนั่นเองค่ะซึ่งวงจรนี้นะคะมันเริ่มต้นมานานแล้วแต่ว่ามันมารุนแรงเนี่ยตั้งแต่ปี 2013 ค่ะซึ่ง BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ตั้งหน้าตั้งตาพิมพ์เงินขึ้นมาใช่ไหมคะส่วนรัฐบาลญี่ปุ่นก็ตั้งหน้าตั้งตาผลิตพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นขึ้นมาเพื่อขาย BOJ ค่ะตั้งแต่ปี 2013 นะคะมันเริ่มต้นตั้งแต่รัฐบาลเนี่ยขายพันธบัตรรัฐบาลให้ BOJ อยู่ที่ไม่ถึง100 ล้านเยนนะคะเพิ่มขึ้นมาเป็น600 ล้านเยนในปี 2024 ค่ะก็คือเพิ่มขึ้นทีละมากๆมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครติดตามระบบเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็จะเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีนโยบายดอกเบี้ยต่ำแบบศูนย์หรือว่าติดลบมานานมากทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นเหตุผลก็ง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าคนที่ขอกู้คือรัฐบาลคนที่กู้คือธนาคารกลางเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้การกู้เงินเนี้ยมันโฟลว์เขามีดอกเบี้ยต่ำจนถึงขั้นติดลบเลยนะคะบางทีเนี่ยติดลบแบบว่าถ้าปล่อยหนี้เอาไว้เฉยๆหนี้ลดอะเพราะว่าดอกเบี้ยมันติดลบถามว่าระบบนี้มันใช้ได้ผลไหมมันใช้ได้ผลสิคะเพราะว่าทุกๆคนก็เคยเป็นประจักษ์พยานมาเห็นแล้วว่าญี่ปุ่นรุ่งเรืองแบบมากเลยในระยะใหญ่ๆด้วยทั้งที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีทรัพยากรนะนำเข้าสินค้าเพื่ออุปโภคบริโภคปัจจัย4เยอะมากประเทศหนึ่งของโลกแล้วมันมาสะดุดล้มเอาตอนไหนมันมาสะดุดล้มตอนที่หายนะทางการเงินมันมาเคาะประตูบ้านแล้วมันก็ไม่รอให้เปิดแต่บุกทะลุเข้ามาเลยสิคะตอนที่สหรัฐอเมริกาปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายแบบเยอะมากค่ะไปแบบจาก0จาก1ไปเป็น5% นั่นแหละหายนะที่มาเคาะประตูญี่ปุ่นค่ะพอพูดถึงดอกเบี้ยหลายๆคนงงว่าเฮ้ยดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอเมริกาจะขึ้นจะลงมันเกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่นรวมถึงมันเกี่ยวอะไรกับบ้านเราอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะคะสมมุติว่าให้คุณมองเห็นภาพประเทศต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนธนาคารญี่ปุ่นเป็นธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย 0%ไทยเป็นธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย 2.5% ส่วนสหรัฐอเมริกาเป็นธนาคารที่ให้ดอกเบี้ย 5-5.5% ถามง่ายเลยถ้าคุณจะเป็นคนเอาเงินไปฝากธนาคารคุณจะเอาไปฝากธนาคารไหนแล้วสหรัฐอเมริกานอกจากจะให้ดอกเบี้ย 5.5% ยังให้เป็นดอลลาร์สหรัฐนั่นคือเงินที่ทุกคนอยากได้มากที่สุดในโลกแล้วคำตอบก็คือคุณก็จะเอาเงินไปฝากไว้ที่ธนาคารสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะก็เปรียบเทียบเลยค่ะเหมือนกับคนที่เอาเงินไปฝากเนี่ยคือนักลงทุนทั่วไปในโลกใบนี้เลยก็จะเลือกเอาเงินไปฝากไว้ที่สหรัฐอเมริกานอกจากการเลือกเอาเงินไปฝากไว้ไหนแล้วบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีเงินอยู่ในธนาคารที่เรียกว่าญี่ปุ่นหรือไทยเนี่ยนะคะเขาก็จะถอนเงินจากประเทศพวกนั้นเนี่ยไปลงในสหรัฐอเมริกาอีกด้วยเก็ทไหมมันก็เลยจะเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเงินทุนไหลออกค่ะก็คือไหลออกจากประเทศที่ดอกเบี้ยต่ำไปประเทศที่ดอกเบี้ยสูงมันก็เลยจะมีคำกล่าวที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าอเมริกาเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วใครไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามมีโอกาสที่เงินทุนเนี่ยจะไหลออกนอกประเทศไปสหรัฐอเมริกาแบบเลือดหมดตัวการที่ไม่มีเด็กเกิดใหม่คือวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
นับตั้งแต่ญี่ปุ่นเคยเผชิญมาเลยนี่คือคำพูดของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคุชิดะของประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วอีลอนมัสก์ก็ยังเคยออกมาพูดด้วยค่ะว่าถ้าเทรนด์การเกิดของญี่ปุ่นมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงประเทศญี่ปุ่นสาบสูญได้เลยนะในปี 2023 ค่ะประชากรญี่ปุ่นลดลงมากถึง 850,000 คนในขณะที่มีเด็กเกิดใหม่แค่ 728,000 คนทำให้เป็นปีที่ญี่ปุ่นมีประชากรต่ำที่สุดเลยนะคะเรียกว่า all time low เลยค่ะอยู่ที่ 125 ล้านคนซึ่งทำให้จำนวนประชากรของประเทศญี่ปุ่นนะคะลดลงต่อเนื่อง 13 ปีติดกันแล้วเรียกว่าทุกการที่มีคนเสียชีวิต 2 คนจะมีคนเกิดใหม่แค่คนเดียวในผู้หญิง1คนมีอัตราการให้กำเนิดเหลือแค่คนละ 1.3 คนด้วยเทรนด์นี้เทรนด์ที่เด็กเกิดน้อยลงแต่ว่าคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งเป็นวนลูปทำให้ประชากรของญี่ปุ่นนั้นเล็กลงไปเรื่อยๆค่ะสิ่งที่ทรายอยากรู้ก็คือถ้าประเทศหนึ่งประชากรมันจะเล็กลงก็คือน้อยลงไปเรื่อยๆนะมันจะเกิดอะไรขึ้นและประเทศญี่ปุ่นที่เคยเป็นประเทศเศรษฐกิจที่แบบรุ่งเรืองขนาดนั้นมันทำอีท่าไหนถึงทำให้ประชากรไม่มีใจไม่อยากจะมีลูกกันเลยล่ะในวันนี้ปัญหาอะไรที่ว่าแย่ในเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมต่างๆนานาที่ว่าแย่อย่างน้อยมันก็ยังแย่แบบมีคนสร้างปัญหาแต่วิกฤตที่เด็กไม่เกิดคือมันแย่ในระดับที่คนสร้างปัญหาก็ไม่มีจะเกิดขึ้นมาด้วยซ้ำอ่ะมันแย่กว่าค่ะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะคะแต่การที่ไม่มีเด็กเกิดใหม่ได้มันมากพอเนี่ยนี่คือวิกฤตที่ซับซ้อนอย่างลากลึกแก้ยากที่สุดและลากทั้งประเทศให้สูญสลายไปได้เลยปัญหาประชากรศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆคือ 1. ประชากรใหม่เกิดน้อยลงไปเยอะมากๆและ2ก็คือประชากรที่ยังอยู่นั้นส่วนใหญ่อายุเยอะกันหมดแล้วหนังสือพิมพ์อาซาฮิชิมบุนรายงานเมื่อเดือนเมษายน 2024 นะคะว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ 75 ปีขึ้นไปในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้มีมากถึง 713,000 คนทำให้วันนี้นะคะญี่ปุ่นมีประชากรที่อายุเกิน 75 ปีขึ้นไปเนี่ยมากถึง 20 ล้านคนนี่คือมีมากที่สุดนับตั้งแต่ที่เคยมีการบันทึกมาตั้งแต่ปี 1950 ซึ่งถ้าคิดเป็นสัดส่วนประชากรที่มีอายุ 75 ปีขึ้นไปของประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นสัดส่วนก็คือ 16.1% หรือมากกว่า1 ใน 6ของจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะปัญหาแรกเลยที่มีคนเกษียณอายุมากขนาดนี้นะคะเมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากรที่เป็นวัยแรงงานก็คือไม่มีคนทำงานนะสิคะในปี 1980 ประเทศญี่ปุ่นมีสัดส่วนคนทำงานต่อวัยเกษียณนะอยู่ที่คนทำงาน 7.1 คนคนเกษียณ1คนในปี 2020 ค่ะมีสัดส่วนคนทำงานต่อวัยเกษียณอยู่ที่คนทำงานแค่ 2.1 คนและคนเกษียณ1คนซึ่งผ่านมาแค่ 20 ปีแต่สัดส่วนคนทำงานต่อวัยเกษียณคนทำงานลดลงไป 3 เท่าค่ะต่อคนเกษียณ1คนแล้วก็มีคาดการณ์ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเทรนด์ยังดำเนินต่อไปแบบนี้ภายในปี 2050 ก็จะมีสัดส่วนคนทำงานต่อคนเกษียณคือคนทำงาน1คนคนเกษียณ1คนค่ะซึ่งมันห่างไกลคำว่าพอมากมาย The Japan Time รายงานนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในปี 2040 จะขาดแคลนแรงงานมากถึง 11 ล้านคนค่ะคือคนทำงานไม่พอนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าประชากรในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะลดลงปีละหลายแสนคนด้วยข้อมูลจาก Japan's National Institute of Population and Social Security Research นะคะไอเส้นโค้งๆที่เหมือนสายลุงเนี่ยคือมันบอกว่าคาดการปริมาณประชากรในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจากวันนี้ที่มี125ล้านคนนะจะลดลงไปต่ำกว่า100ล้านคนภายในปี 2056 ค่ะหมายความว่าในอีกไม่เกิน32ปีประชากรในประเทศญี่ปุ่นจะลดลงหรือว่าหายไป25ล้านคนนี่จะเท่ากับอัตราการเติบโตติดลบนะคะติดลบ 9.5% ต่อปีถ้าประชากรจะหายไปขนาดนี้แล้วพูดถึงเรื่องสวัสดิการสังคมค่ารักษาพยาบาลกองทุนบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่มีเหลือถึงวัยเกษียณทุกคนแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะแต่เชื่อไหมว่าเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้มันจะเป็นเรื่องที่แบบเล็กไปเลยเพราะถ้าเกิดว่าเทรนด์ประชากรเกิดใหม่ยังต่ำอยู่ขนาดนี้ลากยาวไปประชากรญี่ปุ่นจะไม่ได้หายไปแค่25ล้านคนหรือว่าไม่ได้หายไปแค่1 ใน 5ของประชากรที่มีวันนี้
แต่ข้อมูลจาก The National Institute of Population and Social Security ยังบอกว่าประชากรญี่ปุ่นเนี่ยจะหายไปแบบครึ่งหนึ่งเลยเหลือแค่63ล้านคนภายในปี 2100 ค่ะมันจะทำให้ศตวรรษที่ 22 ของประเทศญี่ปุ่นที่เราเคยดูกันในเรื่องโดเรมอนแบบโดเรมอนบอกว่าศตวรรษที่ 22 มันจะต้องแบบว้าวอลังการมากมันจะไม่ได้ดูดีแบบนั้นค่ะแต่มันจะกลายเป็นโลกที่เหลือแค่เงาของเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่เคยรุ่งเรืองในอดีตไปเลยปัญหาการที่ Nippon Steel ไม่สามารถซื้อ US Steel ได้เราสั้นๆว่าก่อนหน้านี้ Nippon Steel ของประเทศญี่ปุ่นก็คือบริษัทแบบผลิตเหล็กของประเทศญี่ปุ่นนะเขาได้แบบไปตกลงเจรจาทำการแบบเซ็นสัญญาอะไรประมาณนึงกันไปแล้วว่าจะซื้อ US Steel ของสหรัฐอเมริกาด้วยมูลค่าสูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณซึ่งถ้าเกิดว่า Nippon Steel เนี่ยสามารถที่จะซื้อ US Steel ได้ก็จะสามารถที่แบบNippon Steel เข้าไป manage เข้าไปบริหารจัดการซึ่ง US Steel ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีตอนนี้ถ้า Nippon Steel เข้ามาก็จะสามารถช่วยบริหารจัดการ US Steel ให้มันแบบดีขึ้นมาได้แล้ว Nippon Steel เนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ในการที่สามารถที่จะส่งเหล็กเข้ามาขายในสหรัฐอเมริกาได้แบบไม่ต้องโดนภาษีการค้าสรุปแล้วก็คือดีลที่ Nippon Steel ทำกับ US Steel ไว้ตั้งแต่แรกเป็น Win-Win Situation ที่ก็แฮปปี้กันทั้งคู่แต่จู่ๆประธานาธิบดีโจไบเดนก็ออกมาเบรกเอียดเลยโดยบอกว่าจะเก็บรักษา US Steel ไว้ให้เป็นสมบัติของชาติห้ามขายให้ญี่ปุ่นด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคงอันนี้คือสั่งห้ามซื้อไปสดๆร้อนๆเลยก็คือเดือนมกราคมเนี่ยแหละเรื่องนี้คือฉุนกันทั้ง2ฝ่ายนะทั้ง Nippon Steel แล้วก็ทั้ง US Steel ด้วย Nippon Steel ทางญี่ปุ่นก็คือยื่นฟ้องเลยว่าไม่พอใจคำสั่งของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนแต่ว่าการส่งฟ้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนายกรัฐมนตรีอิชิบะออกมาแถลงเลยว่าการตัดสินใจของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนวันนั้นน่ะคือไม่พอใจนะบอกเลยว่าเนี่ยส่งผลกระทบกับแนวโน้มการที่ประเทศญี่ปุ่นจะไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาในอนาคตเลยนะแล้วก็เรียกร้องเลยว่าสหรัฐอเมริกาออกมาอธิบายเลยออกมาอธิบายเดี๋ยวนี้นะว่าไอ้ที่มีคำสั่งแบบนี้ออกไปเนี่ยจะขจัดความกังวลยังไงจะทำยังไงให้ฉันรู้สึกดีขึ้นอ่ะเพราะว่าเฮ้ยมันงงมากว่าอยู่ๆสหรัฐอเมริกาจะมาบอกว่าห้ามซื้อแล้วด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคงเนี่ยนะนึกออกปะถ้าพูดในเรื่องของความรู้สึกประเทศญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศที่เซนซิทีฟอยู่แล้วคนญี่ปุ่นค่อนข้างแคร์คนอื่นแคร์คัสเตอร์เขาแคร์ลูกค้าของเขาค่อนข้างแคร์คนที่อยู่รอบๆตัวเขาใช่ปะแล้วอยู่สหรัฐอเมริกาจะมาบอกว่าไม่ให้ซื้อแล้วด้วยเหตุผลอะไรก็ตามมันอาจจะไม่ได้เคืองมากขนาดนี้เท่ากับเหตุผลที่สหรัฐอเมริกาดันมาบอกว่าไม่ให้ซื้อด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคงของชาติสหรัฐอเมริกาความมั่นคงก็หมายถึงความปลอดภัยของชาติสหรัฐอเมริกาทั้งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสเตตัสมีฐานะเป็นพันธมิตรคนสำคัญที่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาไหนบอกว่าเพื่อนกันไงทำไมกลัวทำอะไรงั้นหรอเราเล่นแซวแล้วหลังจากนั้นงานแซบมันไม่หยุดค่ะคือ CEO ของ Cleveland Cliffs นะคะเป็นบริษัทเหล็กอีกบริษัทหนึ่งในสหรัฐอเมริกาที่พอเห็น Nippon Steel ทำดีลไม่สำเร็จใช่ปะก็เลยแบบอยากจะซื้อ US Steel เองเนี่ยก็คือออกมาพูดออกสื่อแล้วก็พูดว่าญี่ปุ่นน่ะสอนวิธีการทุ่มตลาดเหล็กให้กับจีนนะแล้วก็บอกว่าคือจีนน่ะชั่วร้ายและน่ากลัวแต่ญี่ปุ่นน่ะชั่วร้ายกว่าจากที่แย่อยู่แล้วยิ่งแย่ไปกันใหญ่เลยค่ะมีผมมาก่อนจะหวีอะไรบ่อยๆต่อมานะคะอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นมันแตกราวก็คือการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละค่ะเอาจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะสมัยนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเนี่ยตอนนั้นชินโซอาเบะกับทรัมป์ค่อนข้างแฮปปี้มีแบบไปออกรอบตีกอล์ฟกันมีแบบพูดคุยเจรจากันก็ดูแบบรักกันดีแหละแถมชินโซอาเบะเนี่ยยังเป็นผู้นำต่างชาติคนแรกที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนัดพบหลังจากที่เขาชนะการเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีเมื่อปี 2016 แต่พอมายุคของนายกรัฐมนตรีอิชิบะขอนัดไม่ให้เจอต่างกันเลยมันแปลกๆไงมันอารมณ์เหมือนแบบ
เฮ้ยเพื่อนแก๊งเดียวกันนะหัวหน้าแก๊งได้ดีก็จะไปแสดงความยินดีด้วยแต่หัวหน้าแก๊งบอกไม่อยากเจอมันต้องมีอะไรที่แบบอึดอัดอะไม่อยากเจอหน้าไม่อยากคุยด้วยซึ่งเอาจริงๆมันก็มีแหละเรื่องอึดอัดที่จะทำให้แบบสองคนนี้เขายังไม่อยากเจอกันเพราะว่าญี่ปุ่นอ่ะเขากำเรื่องที่ความสงสัยเกี่ยวกับการมาของโดนัลด์ทรัมป์เอาไว้หลักๆนะ3อย่างข้อแรกเลยก็คือรู้ใช่ไหมว่าประเทศญี่ปุ่นน่ะมีฐานทัพสหรัฐตั้งอยู่ในประเทศเยอะมากก็เลยทำให้ญี่ปุ่นอ่ะเขาเริ่มกังวลว่าโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นเงินปะวะกับการที่จะมีฐานทัพสหรัฐอเมริกาเขาอยู่เพื่อช่วยดูแลความปลอดภัยให้ประเทศญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็เลยกลัวว่าเฮ้ยอเมริกาจะเรียกขึ้นเงินอีกหรือเปล่ากับการที่จะมีฐานทัพสหรัฐอยู่ในญี่ปุ่นมากขนาดนี้เพราะขนาดแบบก่อนหน้าจำได้ปะไต้หวันก็โดนที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยเราทำหน้าที่เหมือนบริษัทประกันเลยอะไต้หวันจะมาแบบ take advantage ขนาดนี้ไม่ได้จ่ายตังค์มาเพิ่มเลยหรือว่านาโต้ยังโดนเลยที่บอกว่าอะไรจะให้แบบทุกประเทศจ่าย 2% ของ GDP น้อยไปแล้วให้อเมริกาจ่ายเยอะสุดหรอจ่ายเพิ่มเลยจ่ายเพิ่มญี่ปุ่นก็เลยกังวลว่าโดนด้วยไหมข้อ2ก็คือเรื่องที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะสาดภาษีกีดกันการค้าใส่ทั้งโลกใช่ป่ะตอนนี้ตัวเลขที่มันออกมาก็แค่จีนที่บอกว่า60%ตะวันตก 10% แต่ญี่ปุ่นก็คือกังวลว่าแบบเฮ้ยฉันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์วะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเหล็กที่มันเกินดุลกับสหรัฐอเมริกาอยู่เยอะญี่ปุ่นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเหล็กอ่ะจะต้องโดนภาษีกีดกันการค้าเยอะแน่ๆเลยแล้วพวกที่เป็นบริษัทรถยนต์ขนาดใหญ่ในญี่ปุ่นอ่ะเขาก็กังวลด้วยไงว่าเฮ้ยแล้วฉันด้วยเปล่าฉันจะเป็นรายต่อไปด้วยหรือเปล่าเพราะว่ารถยนต์ญี่ปุ่นก็คือขายดีมาตลอดเหมือนกันอยู่ๆเมื่อปี 2022 เงินก็จะเฟ้อขึ้นมาเพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินใช่ป่ะซึ่งตอนนี้เงินเฟ้อของญี่ปุ่นอ่ะก็คืออยู่ที่ 3.7% คือมันเฟ้อเยอะมากแล้วมันก็เลยทำให้แบบข้าวของราคาแพงสิ่งที่แพงแล้วเป็นปัญหาหนักสุดๆก็คือข้าวเพราะว่าข้าวคืออาหารหลักของคนญี่ปุ่นแล้วดูในกราฟนี้นะราคาข้าวเนี่ยมันพุ่งแบบทะยานเลยตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปี 2024 ที่ผ่านมาค่ะทำให้ราคาข้าวในญี่ปุ่นนะเรียกว่า all time high จ้าแล้วมันคือปัญหาเพราะคนก็แบบซื้อข้าวไม่ไหวอ่ะมันจะอยู่ยังไงครับรัฐบาลก็เลยจะต้องแก้ปัญหาค่ะโดยการปล่อยข้าวที่เก็บเป็นแบบในคลังสำรองไว้หลายแสนตันเลยนะออกมาเพื่อที่จะทำให้ราคาข้าวแบบมันไม่ได้แพงมากเกินไปกว่านี้นี่คือปัจจัยกดดันจากภายในนะส่วนแรงกระทบจากภายนอกก็คุณหน้าคุณตาคุณหูกันค่ะโดนทุกคนนั่นก็คือสงครามการค้าจากโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะคะที่บอกว่าจะใส่ภาษีกีดกันการค้าใส่ทุกประเทศซึ่งญี่ปุ่นโดนหนักกว่าคนอื่นเยอะนิดนึงเพราะว่าอยู่ในโซนภาษีกีดกันการค้าที่โดนแรงอะค่ะก็คือรถยนต์ที่ผลิตนอกประเทศสหรัฐอเมริกาโดนภาษีกีดกันการค้า 25% เริ่มต้นวันที่ 2 เมษายนส่วนเนี้ยมันกระทบกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นหนักมากๆนะคะเพราะว่าปี 2024 การส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นซึ่งจริงๆก็เป็นการส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นในหลายๆปีที่ผ่านมานะไม่ใช่แค่ 2024 คือการส่งออกรถยนต์ค่ะซึ่งการส่งออกรถยนต์ไปในตลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ญี่ปุ่นส่งไปคือตลาดสหรัฐอเมริกาเฉพาะปี 2024 มูลค่าการส่งออกรถยนต์จากญี่ปุ่นไปสหรัฐอเมริกาก็คือประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นประเทศที่ส่งออกรถยนต์มากเป็นอันดับ2ของโลกไปสหรัฐอเมริการองลงมาจากแค่ประเทศเม็กซิโกเท่านั้นเองซึ่งส่วนใหญ่ที่มาจากเม็กซิโกก็คือจีนซึ่งแบรนด์ใหญ่ๆจากญี่ปุ่นที่ส่งไปสหรัฐอเมริกาก็คุ้นหูค่ะ Toyota Honda Nissan อะไรแบบนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่า3แบรนด์นี้เขาโดนกีดกันการค้าไม่ให้ส่งออกไปอเมริกาผมแย่ตามการประมาณการของ Japan Research Institute นะคะถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นโดนภาษีกีดกันการค้ารถยนต์ 25% ของทรัมป์เนี่ยจะทำให้การผลิตรถยนต์ที่นั่งของญี่ปุ่นลดลง 4.3% ซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีอิชิบะก็บอกว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็คือกำลังพิจารณากำลังแบบมองหาเพื่อจะไปเจรจาหาข้อตกลงให้มันแบบดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แหละซึ่งดูจากแรงกดดันไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศเองนะเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วก็แรงกระแทกที่มาจากนอกประเทศด้วยมันก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีอิชิบะซึ่งบวกกับความอื้อฉาวของไอ้เจ้าวอลเชอร์น้อยนั่นนะทำให้นายกรัฐมนตรีอิชิบะล่วงหลุดจากตำแหน่งได้เลย
ชิเงรุ อิชิบะ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นพูดขึ้นมาเองเลยนะคะว่าสถานการณ์การคลังและหนี้ของญี่ปุ่นตอนนี้มันแย่มากแย่ยิ่งกว่าตอนเกิดวิกฤตหนี้ในประเทศกรีซซะอีกมันจะไม่แย่กว่าได้ยังไงคะพอมาดูสัดส่วนหนี้แล้วนะหนี้ต่อ GDP ของประเทศญี่ปุ่นวันนี้อยู่ที่ 236.7% ต่อ GDP ในขณะที่กรีซอะตอนที่เขาอยู่ในวิกฤตหนี้ต่อ GDP ของกรีซขึ้นไปสูงสุดแค่ 209.4% ของ GDP ค่ะแล้วถามว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นวันนี้มัน recession หรือยังมัน recession แล้วค่ะทั้งในทางเทคนิคแล้วก็ในทางที่แบบความเป็นอยู่เลยนะคะเพราะว่า GDP growth ของประเทศญี่ปุ่นคือมันลงต่อเนื่อง2ไตรมาสแล้วล่าสุดลงไปติดลบอยู่ที่-0.7เหตุผลที่ข้าวยากหมากแพงในญี่ปุ่นขนาดนี้นะคะคือข้าวในญี่ปุ่นเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจนทำให้มีคนจำนวนหนึ่งซื้อข้าวไม่ไหวมันก็เป็นเพราะว่าเงินเฟ้อค่ะ Core Inflation ของประเทศญี่ปุ่นตอนนี้สูงที่สุดในรอบ40ปีที่ผ่านมาซึ่งสิ่งที่มันเลวร้ายแบบซ้ำเติมความอินฟลชันหรือว่าราคาข้าวของที่มันแพงขึ้นมากขนาดนี้ก็คือข้าวของราคาแพงแต่ค่าแรงไม่ขึ้นค่ะไปดูที่ค่าแรงของญี่ปุ่นกันนะคะว่านี่คือค่าแรงคนญี่ปุ่นเฉลี่ยแบบรวมโบนัสแล้วด้วยอะคือมันน้อยมากแบบ flat มาตลอดเลยคือค่าแรงมันขึ้นไม่ทันเงินเฟ้อที่มันขึ้นแล้วราคาข้าวของมันก็แพงขึ้นสิ่งนี้แปลว่าอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยอำนาจในการซื้อของคนญี่ปุ่นมันน้อยลงก็เท่ากับว่าเงินที่เขามีต่อให้มีเท่าเดิมความสามารถในการซื้อของเงินเท่าเดิมของเขามันก็ลดลงค่ะเท่ากับคุณภาพชีวิตที่ลดลงด้วยอัตราการว่างงานในญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่าคืออัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวค่ะคือ Youth Unemployment Rate ที่ตอนนี้อยู่ที่ 4.6% ก็จะเห็นว่า Youth Unemployment Rate เนี่ยมันพุ่งขึ้นแรงตั้งแต่ปี 2024 ตัวเลข Youth Unemployment Rate เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าปริญญาที่เด็กๆญี่ปุ่นเนี่ยทุ่มเทร่ำเรียนมาไม่มีความหมายไม่ได้สามารถทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้ในประเทศญี่ปุ่นวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงค่ะซึ่งชุมนุมประท้วงไม่ใช่ว่าไม่เคยมีเลยแต่ชุมนุมประท้วงต่อต้านการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะประชาชนชาวญี่ปุ่นรวมตัวกันอย่างเกลี้ยกล่อมอยู่ที่หน้ากระทรวงการคลังเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะพร้อมกับตะโกนว่าให้รื้อถอนกระทรวงการคลังแล้วก็มีป้ายเขียนด้วยนะคะว่าพวกเราไม่ใช่ตู้ ATM ของคุณนะซึ่งสถานการณ์ของญี่ปุ่นตอนนี้สถานการณ์การคลังการเงินหนี้ของญี่ปุ่นวันนี้เนี่ยชิเงรุนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นคือพูดเองเลยว่าสถานการณ์ทางการคลังของประเทศเราหรือว่าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเลวร้ายอย่างมากเลวร้ายซะยิ่งกว่าตอนที่ประเทศกรีซเกิดวิกฤตหนี้ซะอีกประโยคนี้ถ้าให้สายแปลนะมันไม่ใช่การแสดงท่าทีทางการเมืองค่ะมันคือการกรีดร้องของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นแหละซึ่งบางคนอาจจะคิดว่านะการที่ญี่ปุ่นมีสัดส่วนหนี้ต่อ GDP ได้มากขนาดนี้ 236% ต่อ GDP เนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นไรก็ได้แต่วันนี้คือมันเป็นอะไรแล้วเพราะว่าบางคนที่ทรายบอกเนี่ยเขาคิดว่าหนี้ในประเทศญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่กู้ยืมจากภายในประเทศเพราะฉะนั้นมันจะมีความมั่นคงมากกว่าหนี้ที่กู้ยืมมาจากต่างประเทศถ้างั้นถามต่อว่าแล้วใครเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นก็คือ BOJ ค่ะธนาคารกลางของประเทศญี่ปุ่นเองซึ่ง BOJ นะเขาคือเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดในการซื้อพันธบัตรรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นคำถามต่อมาแล้ว BOJ เอาเงินที่ไหนมาซื้อคำตอบก็คือ BOJ ก็ต้องปริ้นเงินออกมาซื้อไงคะซึ่งการปริ้นเงินมหาศาลไม่เคยดีกับประเทศไหนและไม่เคยดีกับสกุลเงินไหนมาก่อนในประวัติศาสตร์ของดาวโลกใบนี้เพราะว่ามันจะทำให้เงินเฟ้อแล้วในที่สุดมันจะทำลายสกุลเงินนั้นน่ะให้สลายหายไปเลยถ้างั้นคำถามต่อมาก็คือเฮ้ยแต่จริงๆญี่ปุ่นน่ะพิมพ์เงินมานานแล้วนะแล้วพิมพ์มาเยอะด้วยแต่ญี่ปุ่นก็ที่ผ่านมาเงินฝืดไม่เฟ้อไม่เห็นจะเป็นอย่างที่พูดเลยซึ่งสัญญาณความพังทลายของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมันอันตรายกับโลกมากๆไซบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ป่ะประเทศญี่ปุ่นน่ะทุกคนรู้ว่าเป็นเศรษฐกิจใหญ่แบบอันดับ4ของโลกแล้วเงินเยนน่ะมันก็มีภาพลักษณ์ว่ามันก็คือหนึ่งในสกุลเงินสำรองของโลกนั่นแหละเพราะฉะนั้นพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมาแบบนานหลายสิบปีเพราะฉะนั้นพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นมันอยู่ที่ไหนบ้างมันอยู่ในธนาคารกลางของหลายประเทศทั่วโลกมันอยู่ในสถาบันการเงินขนาดใหญ่มันอยู่ในธนาคารขนาดใหญ่จึงมีความเป็นไปได้มากๆนะคะว่าถ้าพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นมันพังทลายลงมามันคือความเสียหายเป็นเงินไม่รู้หลักกี่ล้านดอลลาร์สหรัฐที่อยู่ในงบดุลของสถาบันการเงินทั่วโลก
ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะมันจะไม่ใช่การขาดทุนทางบัญชีมันจะไม่ใช่การขาดทุนทางทฤษฎีแต่มันคือการขาดทุนเงินจริงๆเรียกว่าทางตันอะถอยสุดไปหมดทุกทางแล้วแทบจะไม่เหลือเครื่องมืออะไรที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วถามว่าญี่ปุ่นตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีงั้นลดอัตราดอกเบี้ยได้ไหมลดไม่ได้อัตราดอกเบี้ยญี่ปุ่นมันก็อยู่ที่ศูนย์อยู่แล้วลดอะไรอีกลดไม่ได้แล้วถ้างั้นจะใช้ท่าเดิมในการพิมพ์เงินเยนเพิ่มขึ้นมาได้ไหมเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการเงินคำตอบก็คือไม่ได้ยิ่งตอนเนี้ยนาทีเนี้ยยิ่งพิมพ์ไม่ได้เลยเพราะว่าคนเททิ้งพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นกันแล้วใช่ปะแล้วไอเยน carry trade มันก็ดูจะแคบลงมันทำให้แบบไอท่าเดิมที่บอกว่าพิมพ์เงินออกมาแล้วเดี๋ยวจะมีคนมากู้เงินเยนไปซื้อสินทรัพย์ประเทศอื่นมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นจะพิมพ์เงินเพิ่มตอนนี้นะมันกลับกลายว่าจะกลายเป็นโจมตีค่าเงินตัวเองคือจะทำให้ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นมันพังพินาศลงมาเองที่บอกว่าพิมพ์เงินแล้วไม่เฟ้อพิมพ์ตอนนี้เฟ้อได้เลยถ้างั้นถ้าเกิดว่ารัฐบาลญี่ปุ่นคิดว่าถ้างั้นลดค่าใช้จ่ายรัฐบาลดีไหมคำตอบก็คือไม่น่าจะดีนะเพราะว่า GDP growth หรืออัตราการเติบโตของ GDP ญี่ปุ่นมันติดลบ 0.7% แล้วนะถ้ารัฐบาลยังจะลดการใช้จ่ายอีกGDP ติดลบแรงกว่านี้อีกนะถ้างั้นอีกข้อหนึ่งถามว่าถ้างั้นรัฐบาลหารายได้เพิ่มโดยการขึ้นภาษีได้ไหมแน่นอนคำตอบชัดมากไม่ได้ประชาชนทุกวันนี้ข้าวจะกินยังยากเลยถ้ารัฐบาลยังขึ้นภาษีเพื่อที่จะระดมรายได้เพิ่มประชาชนไม่น่ารอดซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นตอนเนี้ยความแบบทุกตัวเลือกแย่หมดมันมีชื่อเรียกด้วยนะมันเรียกว่า policy trilemma คือไม่ว่าจะเลือกหนทางไหนก็หายนะหมดแม้กระทั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยก็หายนะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นตอนนี้ถามทรายในฐานะคนที่แบบทำเรื่องเศรษฐกิจมาเยอะนะทรายว่ามันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนปี 2008 Hamburger Crisis จากประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะว่าตอนนั้นก็คือหนี้ MBS หนี้จำนองบ้านแล้วมันก็กระจายไปทั่วโลกใช่ป่ะส่วนตอนนี้มันก็คือสินทรัพย์ของประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นที่มันก็อยู่ทั่วโลกเหมือนกันค่ะแต่ถามว่าวันนี้กับปี 2008 มันต่างกันไหมมันต่างกันเรียกว่าup level ละกันเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เศรษฐกิจโลกวันนี้หนี้สาธารณะในทุกประเทศมันสูงกว่าวันนั้นมากค่ะและทุกประเทศก่อนหน้านี้คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของทุกประเทศมันเคยต่ำแบบต่ำซะจนเรียกว่าต้นทุนการเงินต้นทุนหนี้มันถูกสุดๆเลยใช่ป่ะมันก็เลยทำให้แบบมีการอัดเงิน QE กันเข้ามาเยอะแยะมากมายคือพิมพ์เงินกันขึ้นมาเยอะมากๆคือรัฐบาลทั่วโลกไม่เคยพิมพ์เงินเยอะขนาดนี้ประวัติศาสตร์ที่เรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้คือทั่วโลกพิมพ์เงินกันเยอะที่สุดแล้วค่ะและหนี้ของรัฐบาลหรือแม้แต่กระทั่งหนี้ครัวเรือนหนี้ประชาชนเองก็ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นถามว่าต่างกันยังไงระหว่างวันนี้กับปี 2008 ก็คือวันนี้เศรษฐกิจโลกเปราะบางกว่านั้นเยอะเลยค่ะเอาล่ะเรามาเริ่มทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าด้านเงินเศรษฐกิจโลกถูกหนุนหลังหรือว่าเติบโตหรือว่าบวมขึ้นมาด้วยระบบหนี้มาเป็นหลาย10 ปีแล้วแหละที่เห็นแบบทำไมเศรษฐกิจโตจังตลาดหุ้นขยันออทามไฮจังเลยนะเมื่อปี2 ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบหนี้โลกเยอะขนาดนี้ใครเป็นเจ้าหนี้เหรอคะ เรามาทำความเข้าใจกับ3ขาโครงสร้างหลักการเงินโลกกันดังต่อไปนี้เลยค่ะคนแรกขาใหญ่สุดสหรัฐอเมริกาแน่นอนค่ะทำหน้าที่เหมือนตำรวจควบคุมอุปทานการเงินในโลกใบนี้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะดอลลาร์สหรัฐมีศักดิ์ศรีเป็นสกุลเงินสำรองของโลกใบนี้ค่ะทุกสกุลเงินถูกค้ำด้วยดอลลาร์สหรัฐและการค้าสากลทั้งหลายนั้นค้าขายส่วนใหญ่ด้วยเงินอะไรดอลลาร์สหรัฐค่ะต่อให้จะมีใครในโลกนะคะบอกว่าต่อต้านดอลลาร์ไม่เอาแล้วจะดีดอลลาร์ไลเซชันจะไม่ใช้ดอลลาร์แล้วเฮ้ยดอลลาร์มันโกงนะมันยึดเงินชาวบ้านนะแต่ถามว่าเอาจริงไม่ใช้เงินดอลลาร์ได้เหรอก็ไม่ได้ไงขาที่2ค่ะจีนคือโรงงานของโลกนะคะจีนผลิตทุกอย่างค่ะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบแล้วจีนก็ผลิตทุกอย่างได้จริงๆนะคะไม่ใช่แค่ทุกอย่างเท่านั้นแต่เป็นทุกอย่างที่ถูกที่สุดและเยอะที่สุดด้วยค่ะทุกๆประเทศนะคะยังไงก็จะต้องใช้ทรัพยากรไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง supply chain มาจากจีนซึ่งจีนก็ผลิตหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ของเล่นเด็กป๊อกแป๊กไปจนถึงกระทั่ง rare earth ที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสู้กันด้วยระบบเทคโนโลยี AI อะไรใดๆแต่ถ้าไม่มี rare earth ก็คือทำไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครจะบอกว่าต่อต้านจีนไม่เอาจีนแล้วงูงี้ใส่ภาษีอัดใส่จีนเลยไม่เอาจีน
ทำได้หรือก็ไม่ได้อีกนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้2ขานี้นะคะทั้งฝ่ายที่เป็นตำรวจอุปทานการเงินของโลกแล้วก็ฝ่ายที่เป็นโรงงานของโลกเนี่ยนะคะยังอยู่ดีแหละค่ะยังไม่มีใครเป็นอะไรเร็วๆนี้หรอกค่ะถือว่าเขาจะสู้กันใดๆมันก็จะเป็นฉากแบบเดี๋ยวตบเดี๋ยวจูบเดี๋ยวตบเดี๋ยวจูบสลับกันไปแบบนี้แหละค่ะยังไม่มีใครพังเร็วๆนี้และขาที่3ขาที่เป็นประเด็นของวันนี้นะคะก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะมีอุปทานการเงินแล้วมีการค้าแล้วมันต้องมีเงินกู้สิคะมันถึงจะทำให้แบบธุรกิจมันแบบเฟื่องฟูขึ้นมาได้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาหาเงินไปลงทุนเงินที่ถูกเงินที่ฟรีดอกเบี้ยแบบ0จนถึงติดลบไปเลยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ Welcome to Safe Haven นะคะเป็นแบบเงินเยนเลยและชายญี่ปุ่นเคยเป็นผู้ปล่อยกู้แบบไม่มีดอกเบี้ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกดอกเบี้ยของญี่ปุ่นคือ0ถึงติดลบหลาย10 ปีด้วยก็เลยทำให้มีแบบนักลงทุนโดยเฉพาะ hedge fund ขนาดใหญ่เนี่ยนะคะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ค่ะความที่ญี่ปุ่นดอกเบี้ยต่ำใช่ปะก็เลยกู้เงินจากญี่ปุ่นนะคะไปลงทุนในประเทศที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าค่ะยกตัวอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ก็ดอกเบี้ย 5% นะคะตัดแบบค่าเงินค่าแลกเงินอะไรเรียบร้อยแล้วโอ้โหก็ยังได้กำไรเนาะอยู่ดีค่ะก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่า yen carry trade คือการเทรดส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยแบบได้กำไรแน่ๆไม่มีความเสี่ยงแบบนั้นเลยซึ่งเงิน yen carry trade เนี่ยมันไม่ได้ไปลงแค่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะคือไปลงในสินทรัพย์ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรืออะไรใดๆที่มันให้อัตราดอกเบี้ยดีกว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นที่มันไม่มีเลยนั่นแหละค่ะคือลงได้หมดเลยแม้กระทั่งจะเอามาลงในพันธบัตรรัฐบาลไทยยังคุ้มเลยและเงิน yen carry trade นะคะเงินที่กู้ญี่ปุ่นไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นเนี่ยมีคาดการออกมาว่าอยู่ที่ราวๆ14 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งโอ้โหมันเยอะมากจริงๆนะคะตัวเลขนี้แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยไอจำนวนเงินที่ใช้ไปใน yen carry trade อะมันเท่าไหร่ของจริงไม่มีใครรู้นะคะเพราะว่าของอย่างนี้มันหมกเม็ดได้ค่ะคุณผู้ชมและแล้วถ้าวันหนึ่งญี่ปุ่นเกิดดอกเบี้ยไม่สูญแล้วล่ะแปลว่าระบบเศรษฐกิจโลกที่มันค้ำประกันด้วยหนี้หรือว่ามันบวมด้วยหนี้มาตลอดแบบเป็น10 ปีเนี่ยมันจะแตกเพราะญี่ปุ่นเนี่ยหรอเพราะอะไรเพราะอเมริกายังอยู่จีนยังอยู่ระบบยังอยู่การค้ายังอยู่เศรษฐกิจยังอยู่แต่เงินง่ายที่มาจากญี่ปุ่นจะไม่อยู่มันเท่ากับเศรษฐกิจหนี้นี้จะขาดเลือดมันก็เลยมีโอกาสที่จะพังกันได้ทางระบบค่ะถามว่าเงินง่ายจากญี่ปุ่นมันเป็นเลือดหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจที่ค้ำด้วยหนี้มายังไงมันเป็นอย่างนี้ก็มาจากการที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาเคยปล่อยกู้แบบดอกเบี้ยเป็น0น่ากู้ไหมล่ะ0ถึงติดลบนะคะมาตั้งแต่ปี2016ค่ะจนกระทั่งมาปี2024ญี่ปุ่นก็ขึ้นดอกเบี้ยแบบขึ้นเยอะเลยนะคะขึ้นมาแล้ว1 2 3 ครั้งและ BOJ เพิ่งส่งสัญญาณนะคะว่าจะขึ้นอีกครั้งเป็นครั้งที่4เนี่ยช่วงเดือนธันวาคม2025อาจจะตอนที่ใส่ออกอากาศนี้อาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจสภาพของการที่ญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยกับคนที่กู้เงินของญี่ปุ่นไปมันเป็นยังไงคะมันก็เป็นแบบนี้ค่ะสมมติว่าเราเนี่ยนะเป็นคนไปกู้เงินมาตอนกู้เนี่ยเจ้าหนี้แบบใจดีเจ้าหนี้บอกว่าไม่คิดดอกเบี้ยค่ะเอาไปเลยกู้ไปเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคิดดอกเบี้ยนิดเดียวก็พอค่ะพอถึงเวลาเนี่ยเรากู้มาแล้วยังถือเงินกู้อยู่แต่อยู่ๆพระเจ้าประกุลลุนช่องเจ้าหนี้บอกว่าฉันมีดอกเบี้ยแล้วนะแล้วขึ้นเร็วด้วยขึ้นแบบ1 2 3จะ4 ครั้งอย่างเงี้ยคนกู้มาก็คือตกใจนอนหนาวเลยจ้ะแล้วถ้าเกิดว่าคนกู้ตกใจเนี่ยนะคะว่าแบบเงินที่แบบไปกู้มาจากญี่ปุ่นแล้วเอาไปซื้อสินทรัพย์เนี่ยโอ้โหดอกเบี้ยมันจะขึ้นขนาดนี้มันจะไม่คุ้มค่าอัตราแลกเปลี่ยนแล้วนะหรือว่ามันจะไม่คุ้มค่าแบบความดอกเบี้ยที่มันแบบจาก0กับ 5% ตอนนี้มันแคบลงมาแล้วเพราะว่าอเมริกาก็ลดอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันเขาเรียกว่า unwind carry trade ค่ะมันแบบมันลงมาเอาแล้วว่ามันจะต้องติดลบแน่นอนงานนี้ขาดทุนยับทำยังไงคะตกใจขายสินทรัพย์ค่ะมันมีความเป็นไปได้มากเลยว่านักลงทุนเนี่ยพอเจอ unwind carry trade นะคะจะต้องขายสินทรัพย์หนีตายและนี่ยังไม่รวมความเป็นไปได้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่อาจจะต้องขายสินทรัพย์ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นถือเพื่อที่จะเอาสภาพคล่องมาช่วยพยุงเศรษฐกิจของญี่ปุ่นตอนนี้ไว้ด้วยนะงั้นถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยถือสินทรัพย์ต่างประเทศเอาไว้เท่าไหร่ตามข้อมูลของ IMF นะคะปลายปี2024ค่ะญี่ปุ่นถือสินทรัพย์ต่างประเทศเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศต่างๆนะคะมูลค่ารวมอยู่ที่ 3.62 ล้านดอลลาร์สหรัฐในจำนวนนั้นเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งแปลว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าหนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริการายใหญ่ที่สุดของโลกเลยค่ะแต่อันนี้คือบอกว่าญี่ปุ่นมีสินทรัพย์ต่างชาติในมือเท่าไหร่ไม่ได้พูดเลยนะว่าญี่ปุ่นจะขายทั้งหมดอันนี้หมายความว่าเป็นตัวเลขว่าถ้าสูงสุดจนหมดแม็กจริงๆถ้าญี่ปุ่นจะขายมันจะขายไปได้สูงสุดถึงเท่านี้
และที่พูดมาก็คือปัจจัยภายในประเทศนะคะเรื่องการเงินเศรษฐกิจอะไรใดๆยังมีปัจจัยนอกประเทศอีกนะคะที่เมื่อรวมกันแล้วจะเป็นสามเหลี่ยมหายนะขึ้นมาเลยค่ะเส้นแรกก็คือที่ว่าไปแล้วนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันไม่ได้เดือดร้อนแค่นักลงทุนที่ไปทำ yen carry trade แต่นักลงทุนในประเทศญี่ปุ่นเองก็มีต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นด้วยค่ะไปเส้นที่2ภาษีกีดกันการค้าจากสหรัฐอเมริกานะคะเส้นนี้ทำให้รายได้หลักของประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์หายไปเยอะเลยค่ะและตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ทำให้ GDP ญี่ปุ่นเนี่ยลดลงซึ่งถ้าเกิดว่าลดลงต่อเนื่องอีกไตรมาสเดียวนะคะญี่ปุ่นจะเข้าสู่ recession อย่างเป็นทางการค่ะและเส้นที่3การแข่งขันแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดกับประเทศจีนค่ะซึ่งดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีทากาอิจิของประเทศญี่ปุ่นนะคะเพิ่งจะปาระเบิดใส่เส้นที่3นี้ด้วยค่ะเพราะว่าคุณทากาอิจินะคะไปพูดถึงไต้หวันค่ะแล้วประเทศจีนบอกว่าเธอถอนคำพูดเลยนะทาคาอิจิบอกว่าไม่ถอนทำให้กระทรวงต่างประเทศของจีนนะคะบอกเลยว่าปักกิ่งจะใช้มาตรการตอบโต้ที่จริงจังค่ะซึ่งนั่นน่าจะหมายถึงการลงโทษทางเศรษฐกิจซึ่งไม่ดีเลยกับญี่ปุ่นในจังหวะนี้ซึ่งถามว่าจีนมีผลกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นไหมมีแน่นอนค่ะก่อนหน้านี้นะคะจีนเคยคว่ำบาตรประเทศญี่ปุ่นมาแล้วค่ะเรื่องข้อพิพาททางเกาะอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีการค้าการส่งออกนะคะลดลงไปเลย1 ล้านล้านเยนแต่ถามว่า1 ล้านล้านเยนสำหรับญี่ปุ่นวันนั้นเยอะไหมไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกค่ะไม่ได้สะเทือนขนาดนั้นแต่วันนี้มันไม่เหมือนกันไงคะเพราะประเทศจีนดันมีการ์ดใบใหม่ค่ะเป็นการ์ดแรงที่เป็นใบเดียวกันที่ใช้ขู่สหรัฐอเมริกาได้สำเร็จนั่นก็คือการ์ดที่ชื่อว่าRare Earth เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์เซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์อะไรใดๆเนี่ยนะคะถ้าไม่มี Rare Earth อะมันผลิตไม่ได้เลยนะอันเนี้ยญี่ปุ่นคงจะต้องคิดแหละกลับไปคิดหนักเลยทีเดียว